มันย้อนกลับมานะโอ้สลีที่นอนเปียกหมดครับเปียกหมดเลยครับไม่ได้นอกเพิ่งก็รถสองกันไปแล้วเอาเกี้ยนะฝาพอดีครับไปเตาเกี้ยแล้วจะนอนไหนกันนี่นอนมีปุ่มกันฝ้านี่หายหมดแล้วกันนี่ครับหายหมดเลยครับเมาครัวของมาเห็นอยู่บ้านนี่ครับอยู่ตรงปืนบ้านเลยครับล้มมาต้มกันว่าไอ้ปลาลูกลกมอบอยู่ปืนบ้านเลยเราต้องขึ้นไปเนี่ยชั้นบนกับหัวอันตรายเนี่ยลูกสาวบอกมอบอยู่ปืนแล้วคนได้เจ็บอย่างก็บอกได้เจ็บครับคนหนูเจ็บพอดีหกอยู่ชั้นมันอยู่ชั้นล่างครับผมปลาในกระจกนี่คืออะไรครับพี่ของเพชรแล้วน้ำช่องต้องบุญครับมันเหลือเลยครับเหลือ